เจ้าของร้านขายยาร้องสายไหมต้องรอดคนร้ายรถยนต์ BMW สีดำขับพุ่งชนร้านพังเสียหายแล้วขับหนีไปล่าสุดโผล่เข้าพบพนักงานสอบสวนอ้างกินยาแก้แพ้4เม็ดแล้วเกิดมีอาการสลึมสลือจนทำให้เบลอและเกิดเหตุดังกล่าวแต่เดี๋ยวก่อนคุณรู้จักยาแก้แพ้มากแค่ไหนกันมีกี่ประเภทสรรพคุณและข้อควรระวังเมื่อต้องกินมีอะไรบ้างจากกรณีเจ้าของร้านขายยาแห่งหนึ่งเข้าร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอดว่าเมื่อเช้าตรู่วันที่3 เมษายนที่ผ่านมาได้ถูกรถเก๋งหรูพุ่งชนร้านพังได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดและคนขับหลบหนีไปหลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความตำรวจให้ช่วยเหลือติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิเสธอ้างว่าเป็นคดีแพ่งให้ผู้เสียหายไปฟ้องร้องเอาผิดกับคนขับรถเก๋งเองล่าสุด5 เมษายนคนขับรถเก๋งคันก่อเหตุได้เดินทางมาที่สภ.ปลายบางจังหวัดนนทบุรีเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนให้ปากคำอ้างว่าเป็นลูกน้องอยู่ที่โรงงานของเจ้าของรถวันเกิดเหตุช่วงเวลาตี 5:30ได้กินยาแก้แพ้ไป4 เม็ดก่อนจะแอบขโมยกุญแจรถแล้วขับรถของเจ้านายออกจากโรงงานซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ7 กิโลเมตรเพื่อไปตลาดในอำเภอสารยาจังหวัดนครปฐมแต่ระหว่างทางเกิดมีอาการสลึมสลือจากยาที่กินไปจนทำให้เบลอกระทั่งขับรถเลี้ยวไปพุ่งชนร้านขายยาจนพังเสียหายด้วยความกลัวผิดจึงรีบขับรถกลับมาจอดที่โรงงานโดยที่ไม่ได้บอกกับนายจ้างเจ้าของโรงงานเพราะกลัวจะถูกไล่ออกกระทั่งนายจ้างเจ้าของโรงงานมาทราบเรื่องตนได้เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดและเดินทางมาโรงพักเพื่อรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อมีอาการคันคอคัดจมูกน้ำมูกไหลจามผื่นขึ้นหลายคนหยิบยาแก้แพ้มากินทั้งที่ยังไม่ได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคจากแพทย์แม้ยาแก้แพ้จะเป็นยาสามัญประจำบ้านแต่การรู้จักสรรพคุณของยาวิธีกินและการสังเกตอาการก็ยังมีความจำเป็นเพราะหากกินยาไม่ตรงกับโรคหรือกินน้อยเกินไปโรคก็จะไม่หายส่วนการกินยามากเกินไปก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมและเป็นอันตรายกับร่างกายได้ซึ่งยาแก้แพ้นั้นเหมาะกับการกินเพื่อลดอาการแพ้ที่ไม่รุนแรงเช่นไอจามคัดจมูกมีน้ำมูกใสๆจากการแพ้อากาศฝุ่นละอองเกสรดอกไม้หรือขนสัตว์รวมถึงอาการลมพิษผื่นคันที่เกิดจากการแพ้อาหารเป็นต้นโดยสรรพคุณของยาแก้แพ้ได้แก่ 1. บรรเทาอาการน้ำมูกไหลไอจามจากการแพ้อากาศเช่นยาคลอเฟนิลามีนยาบรอมเฟนิลามีน 2. บรรเทาอาการผื่นคันลมพิษเช่นยาไฮดรอกซิซีนซึ่งยาในกลุ่มนี้มีผลกดสมองจึงไม่ควรใช้กับเด็กอายุต่ำกว่า2 ขวบเพราะอาจทำให้เด็กแคระแกนไม่สูงได้และ 3. ช่วยลดน้ำมูกทำให้น้ำมูกแห้งจึงมักนำมากินในตอนเป็นไข้หวัดน้ำมูกไหลแต่ไม่ได้ช่วยให้หายเป็นไข้หวัดควรใช้กรณีที่มีน้ำมูกใสเท่านั้นควรระวังการใช้ในเด็กเล็กยาแก้แพ้โดยทั่วไปปรากฏอยู่ใน2 รูปแบบคือ 1. ชนิดเม็ดเหมาะสำหรับเด็กโตและผู้ใหญ่และ 2. ชนิดน้ำเชื่อมเหมาะสำหรับเด็กเล็กที่อายุตั้งแต่2 ขวบปัจจุบันยาแก้แพ้แบ่งออกเป็น2 ชนิดได้แก่ 1. ยาแก้แพ้ชนิดที่ทำให้ง่วงใช้รักษาอาการเยื่อจมูกอักเสบเนื่องจากภูมิแพ้ที่มีอาการคันจามน้ำมูกไหลผื่นลมพิษผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอาการผื่นคันเนื่องจากแมลงกัดต่อยสัมผัสพืชพิษหรือสัมผัสสารเคมีบางอย่างนอกจากนี้ยังสามารถบรรเทาอาการเมารถเมาเรือได้ตัวอย่างชื่อยาแก้แพ้ที่ทานแล้วง่วงอาทิคลอเฟนิลามีนไดเฟนไฮดรามีนไดเมนไฮดริเนตไฮดรอกไซซีนไตรโพลิดีนบรอมเฟนิลามีนคีโตติเฟนออกซาโทไมด์เป็นต้นถึงแม้ว่าจะทานแล้วง่วงแต่ยาแก้แพ้รุ่นเดิมแบบนี้จะสามารถรักษาอาการเมารถเมาเรือได้ดีกว่าออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าแบบที่ทานแล้วไม่ง่วงแต่ก็หมดฤทธิ์เร็วกว่าด้วยเช่นกันซึ่งการที่ยาแก้แพ้ชนิดนี้ทำให้ง่วงนั้นก็เพราะยาสามารถดูดซึมผ่านสมองได้มากกว่านั่นเองและ 2. ยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ทำให้ง่วงยากลุ่มนี้สามารถใช้รักษาอาการต่างๆได้คล้ายกับยากลุ่มดั้งเดิมให้ผลดีกว่าในการลดผื่นลมพิษแบบเฉียบพลันและลดอาการคันได้เร็วกว่ายาอื่นในกลุ่มเดียวกันแต่อาจให้ผลบรรเทาอาการน้ำมูกไหลอาการเมารถเมาเรือได้ไม่ดีเท่ากลุ่มดั้งเดิม
ตัวอย่างชื่อยาแก้แพ้ที่ทานแล้วไม่ง่วงอาทิเซทิลิซีนเลโวเซทิลิซีนเฟกโซเฟนาดีนลอราทาดีนเป็นต้นยาแก้แพ้ชนิดใหม่ที่ทานแล้วไม่ง่วงแม้ว่าประสิทธิภาพในการแก้อาการเมารถเมาเรือจะด้อยกว่ายาแก้แพ้รุ่นเก่าแต่ก็สามารถรักษาผื่นแดงผื่นลมพิษบางชนิดและแก้อาการคันผิวหนังได้ดีกว่าและถึงแม้ว่าจะออกฤทธิ์ช้ากว่าแบบที่ทานแล้วง่วงแต่ก็ออกฤทธิ์ได้ยาวนานกว่าด้วยเช่นกันสำหรับข้อควรระวังเมื่อต้องกินยาแก้แพ้ 1. ยาแก้แพ้บางชนิดอาจทำให้ปากแห้งจมูกแห้งปัสสาวะลำบากและง่วงซึมจึงควรงดการขับขี่รถยนต์ทำงานหรืออยู่ใกล้เครื่องจักรหากจำเป็นต้องทำงานหรือไม่สามารถนอนพักได้อาจใช้ยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ทำให้ง่วงซึม 2. ยาแก้แพ้มักทำให้เสมหะมีความเหนียวข้นมากกว่าเดิมหากกินยาแก้แพ้แล้วมีอาการไอมากขึ้นควรหยุดกินยาทันที 3. ไม่ควรกินยาแก้แพ้ร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือยาที่มีฤทธิ์กดสมองยาระงับประสาทเช่นยานอนหลับยากันชัก 4. หญิงมีครรภ์และให้นมบุตรไม่ควรกินยาแก้แพ้เองควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อเลือกชนิดและขนาดการกินที่เหมาะสมและ 5. เมื่ออาการภูมิแพ้ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อปรับลดยาส่วนสาเหตุข้างต้นที่อ้างว่ากินยาแก้แพ้4เม็ดแล้วสลืมสลือจนเบลอนั้นเบื้องต้นคนต้องไปดูว่ากินตัวไหนเป็นชนิดที่ทำให้ง่วงหรือไม่อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดอาการแพ้สิ่งที่สำคัญที่ต้องทำเป็นอันดับแรกคือสังเกตว่าสิ่งใดที่ทำให้แพ้และหลีกเลี่ยงเมื่อต้องเจอกับตัวการที่ทำให้แพ้เลือกใช้ยาแก้แพ้อย่างถูกต้องหมั่นออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอและถ้าต้องการจะใช้ยาเพื่อที่ต้องการจะทำให้นอนหลับนั้นในทางที่ถูกต้องควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรจะเป็นการดีที่สุดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ